พี่น้องแบตเราก็จะหมดอันเดิร์พาขับรถมาดูแถวทะเลเนาะทีนี้ข้างๆทางอ่ะมันมีเนี่ยค่ะผักเสี้ยน ก็คือสายตาเนาะมันหากินเนาะเขาขับรถผ่านไปแล้วนะไอ้ก็บอกเฮ้ยเหมือนผักเสี้ยนเลยอยู่ข้างทางนางก็เลยย้อนกลับมาเนี่ยย้อนกลับมาไอ้ก็เลยเดินลงมาดูค่ะแถวนี้จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆท่าเรือนะคะเป็นที่ที่เขามาตากอากาศอะไรเงี้ย นะคะนี่คือเป็นการฉลองวันครบรอบแต่งงานนะคะขับรถเที่ยวนะคะแล้วก็มาเก็บผัก นี่แหละค่ะมันเยอะมากเดี๋ยวอาจจะเก็บให้ดูไปเรื่อยๆนะจนกว่าแบตโทรศัพท์มันจะหมดเนาะอันเดอร์กำลังไปเอาถุงพลาสติกอยู่หลังท้ายรถนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบตมันหมดก็คือหมดเนาะก็เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วไอ้ค่อยจะให้ดูว่าไอ้ได้เยอะแค่ไหนเพราะเห็นน้องปุ๋ยนะคะน้องปุ๋ยที่อยู่สเปนเนาะไอ้ก็ตามน้องอยู่ไอ้ก็เป็นแฟนคลับน้องก็ไปเก็บมาก็ยังว่าอยู่โอ้ยปุ๋ยพี่ไปดูแถวบ้านพี่มันยังไม่มีว่างั้นแถวบ้านไอ้อะตรงที่ไอ้เคยเก็บอะค่ะเขาเหมือนเขาถางป่าเนาะเขาทำแบบเหมือนปรับพื้นที่ไอ้เคยไปเก็บคือมันอยู่รอบทะเลสาบอะค่ะตอนที่ไอ้เจอนะเต็มไปหมดตอนนั้นอันนี้ก็ตัวนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับทะเลนะคะที่ไอ้เจอเนี่ยคือผักพวกนี้มันจะอยู่ในพื้นที่ที่อากาศค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นหน่อยนะคะเป็นแบบอยู่ติดน้ำติดอะไรอย่างเงี้ยนะคุณสามีค่ะวิ่งแปลถุงมาให้ค่ะบอกว่าเมียอยากกินผักเสี้ยนมากเนี่ยหามาหลายวันแล้วเนาะดาริงเดี๋ยวว่าmånga dagar som jag letar efter den eller hur? Här får du på. Ja men skulle du kunna hjälpa mig? Ja här hållaก็นะคะเราก็จะเก็บเอาให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะว่ามันสามารถที่จะดองแล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้นะคะดองให้มันเปรี้ยวสักประมาณกี่วันนะให้มันเปรี้ยวอ่ะเนาะแล้วก็ค่อยเอาไปแช่ช่องฟรีซนี่ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยเฮ้ยอินเตอร์คอมมาแน่นะเชื่อแกอันแน่นดิเตatt de ska se på den här inte se på mig nu är du medอ๋อทักนางก็ใส่กระโปรงมานะคะมานั่งเก็บผักอยู่ข้างทางแบตเตอรี่เหลืออยู่ 7% มันก็อดทนนะไอ้แบตเตอรี่เนี่ยโอ้ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะดูดิSka du äta med mig? Okej, gärna. Det är väldigt starkt, vet du. Det är bra. Det behöver jag. Okej. It's okay, Danny. Mm. Det luktar, vet du, som vitlök.เนี่ยมันก็จะเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะต้นอย่างเงี้ยยังอ่อนอยู่เลยดอกยังไม่มีบางอันก็มีดอกแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆอันนี้ไอ้กะสิให้เบิ่งพักที่ไอ้ไปเก็บมาตอนคลิปที่ว่าเก็บน่ะคือแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มันเมิดไงไอ้ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอะค่ะว่าภูมิประเทศมองที่ไอ้ไปเก็บน่ะมันคืออยู่แบบไหนแต่ว่าก็คือมันขึ้นแทรกอยู่ในป่าหญ้านะคะแต่ว่าพื้นที่ที่ว่าไอไปเก็บเนี่ยคืออยู่ติดกับทะเลเนาะวันนี้ไอสิให้เบิ่งว่าอันที่ไอได้มานี่กองจูนพูน ไอสิเอาไปขั้นส้มค่ะเอาไปขั้นส้มพักนะคะกะไอถามสูตรแม่มาแล้วล่ะว่าเฮ็ดจังไดเดี๋ยวไอสิรีวิวให้เบิ่งนะคะว่าลักษณะของต้นของใบของเขาเป็นจังไดเนาะอันนี้มันมีชื่อของภาษาสวีดิชก็มีค่ะเดี๋ยวไอซิลงไว้ให้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าคนไทยกะเพิ่นกะเอิญพักเสียนค่ะนั่นแหละพักเสียนสวีเดนเพิ่นเอิญอยู่ประเทศอื่นก็มีค่ะเขาก็สิมาเบิ่งนะคะลักษณะของเขานะคะ
คือลำต้นของเขานี่มันสิมีบางต้นมันก็สิเป็นสีเขียวอย่างสีค่ะบางต้นมันก็จะออกเป็นสีออกสีม่วงๆจักหน่อยนึงนะคะคือมันก็ขึ้นอยู่กับป่าและกระดินที่มันเกิดขึ้นมานะคะแล้วกับใบของเขาจะเป็นยักษ์ค่ะมีขนจักหน่อยนึงค่ะเป็นยักษ์แบบนี้เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะแล้วก็มีขนจักหน่อยค่ะเวลาเราสัมผัสตรงนี้ก็จะมีขนเนาะเดี๋ยวไอซิส่องไฟเบิ่งมันเป็นยังไงมันสิมีขนจักหน่อยนึงค่ะมันสิมีขนเอาไปส่องใต้ไฟละขนนิดนึงค่ะที่แบบบระคายผิวปานใดเนาะแล้วก็ดอกของเขาอันนี้เขายังบานเนาะค่ะดอกของเขาถ้าบานเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะคะดอกจะเป็นสีขาวเพื่อเอิญว่ามื้อนี้ที่ไอเก็บมาคือเขาอ่อนมากเลยค่ะอ่อนอีหลีแบบว่าขนาดไอเก็บลำต้นมาเนี่ยลำต้นนี่ก็อ่อนมากๆค่ะนะคะอ่อนแบบว่าคือสามารถเอาไปดองได้เลยค่ะไอว่าจะหาต้นที่มันมีดอกกับบ่มีมันยังบ่บานค่ะเอาเป็นว่าดอกเขาสีขาวเนาะค่ะเนาะดอกเขาจะสีขาวเนี่ยค่ะเขายังบานเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้กลิ่นของเขานะคะกลิ่นของเขาเนี่ยถ้าเฮาอย่างตอนที่ไอเก็บมาไอก็เอาไว้ท้ายรถเนาะเอาไว้กระโปรงรถข้างหลังนะคะพอเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นกลิ่นกระเทียมนะคะคือถ้าเป็นผักเสียนบ้านเฮาเนี่ยกลิ่นมันก็สิเป็นกลิ่นผักเสียนเนาะผู้ใดเคยกินผักดองผักเสียนก็จะฮู้แต่ตัวนี้กลิ่นของเขาจะคล้ายๆกลิ่นกระเทียมค่ะแล้วที่ไอเคยกินปีที่แล้วที่ไอเอามาดองคือเขาจะมีความฉุนแบบขึ้นจมูกนะคะคล้ายอะไรนะที่เรากินกับซูชิวาซาบิมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยจนไอมีความรู้สึกว่าไอตัววาซาบิมันผลิตมาจากพืชตัวนี้ไอคิดนะคะเพราะว่าตอนกินมันจะแป๊ดขึ้นจมูกเลยแล้วก็เปลี่ยนภาษาอีกแล้วเวลาเฮาเฮ็ดเฮาเอาไปเฮ็ดส้มนะคะคั้นส้มเฮาสิต้องปล่อยให้มันแบบว่าให้มันเป็นให้มันเปรี้ยวสักประมาณ 3-4 มื้อมันถึงสิลดอาการที่แบบว่าฉุนขึ้นจมูกนั้นนะคะตัวนี้นะคะนั่นแหละแซบเบิ่งขนาดเว้าซื่อๆไอ้ก็ยังน้ำลายไหลละได้เนี่ย เดี๋ยวไอ้กะสีล่างนะคะแล้วก็ไปคัดเลือกเอาพวกหญ้าพวกหยังออกแล้วก็ไอ้กะสีคั่นใส่เกลือไว้ค่ะคืนนี้แต่ว่ามื้ออื่นสิดองเดี๋ยวคืนนี้จะคั่นใส่เกลือไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไอ้สิลงวิธีการเฮ็ดผักดองจากผักอันเนี้ยนะคะผักอันเนี้ยผักเสียนเนี่ยให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็เป็นการรีวิวให้เบิ่งก่อนนะคะว่ามันหลายสำใดที่ไอ้ได้มาเนี่ยค่ะนี่ยังเก็บบ่หมดเลยค่ะเก็บบ่หมดมันหลายอีหลีแต่ว่าอันเดอร์สบอกว่าอย่าเก็บไปหลายอันมื้อหลังฉันสิพาเธอมาเก็บใหม่ดอกเพิ่นว่าบ่ได้อยู่ไกลบ้านปานใดขับรถจากบ้านไปกับประมาณ20-25 นาทีเพิ่นว่าจังซี่เดี๋ยวจังมาเก็บเนี่ยค่ะดอกเขาเป็นจังซี่ค่ะแวบเนี่ยค่ะโอเคค่ะตัวนี้ต้นอวบคือกับหญ้าฝรั่งผู้ใดเคยรู้จักหญ้าฝรั่งอยู่บ้านเฮาอยู่บ่มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยเนาะความอ่อนความนิ่มนะคะแต่หญ้าฝรั่งเนี่ยก้านหญ้าฝรั่งของประเทศไทยก้านเขาจะเป็นขนแต่ตัวนี้ไม่มีขนค่ะก้านไม่มีขนแต่ใบข้างล่างจะมีขนนิดนึงโอเคงั้นไหนก็รีวิวไว้แค่นี้แหละนะคะเดี๋ยวก็จะไปจัดการแล้วนะคะคืนนี้ก็ยังอีกยาวค่ะคืนนี้ยังอีกยาวไกลสำหรับไองานยังอีกเยอะ คั้นใส่เกลือแล้วนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยพอให้มันมีน้ำพอคลุกคลิกนะคะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้คืนนึงนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำการดองผัก
โดยน้ำซาวข้าวเดี๋ยวมาดูต่อพรุ่งนี้นะคะโอเคนะคะนี่มือเราก็ล้างอย่างดีแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็แบบว่าคิดว่านะคะมีความเห็นว่าเราควรจะใส่ถุงมือไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนั้นก็แต่คิดนะคะถ้าเราเปิดร้านอาหารนะคะเราทำครัวที่แบบว่าขายอาหารขายซูชิเปิดเป็นครัวที่จะต้องมีคนหลายร้อยหลายพันคนกินกับเราอ่ะอันนั้นอ่ะเราควรที่จะสวมถุงมือแน่ๆนะคะแต่นี่ไอ้ก็อยู่บ้านเนาะ โอ้พี่น้องไอจะบอกว่าฤทธิ์ของผักอันนี้ก็คือมันจะแบบว่าแสบขึ้นตาเลยนะนี่แหละไอถึงบอกว่าใช่ผักอันนี้หรือเปล่าที่เขาเอาไปทำวาซาบิ เนี่ยค่ะก็จะปั้นน้ำออกนะคะเพราะฉะนั้นความเค็มก็จะยังจะอยู่ในตัวผัก นี่ นะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวสารที่ไอแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็ไอก็จะเอาน้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ใส่ลงไปในหม้ออย่างเงี้ยค่ะใส่ลงไปเลยคือกะว่าน้ำตัวนี้จะต้องท่วมผักดองแล้วก็ไอ้ก็จะใส่ข้าวลงไปสักประมาณหยิบมือหนึ่งอะค่ะเอาลงไปด้วยนะคะทีนี้ถามว่าจะทำอย่างไรใช่ไหมคะไอ้ก็จะเอาน้ำเนี่ยน้ำซาวข้าวลงไปต้มค่ะ เนี่ยก็จะมาใส่ให้มันคือจริงๆแล้วถ้าใส่น้ำตาลแล้วก็ไม่ต้องใส่ชูรสปะ คือไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้มันมีความเปรี้ยวมากขึ้นไอใส่ชูรสแค่ปลายช้อนชานะคะแล้วก็ไอจะไม่ใส่เกลือเพิ่มปกติแล้วเนี่ยที่สูตรของแม่ไอก็คือแม่ก็บอกให้ใส่เกลือเพิ่มแต่ดูแล้วผักของไอน่ะค่อนข้างเค็มแล้วนะคะนี่ขนาดไอชะน้ำเย็นทิ้งไปแล้วก็ยังเค็มอยู่เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เกลือลงไปอีกนะคะในนี้ก็คือไอใส่น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสปลายช้อนใช่ปะล่ะเดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะพอเดือดแล้วนะคะเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ในผักของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเอาเตรียมผักนะคะเอาลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้นะคะนี่ค่ะผักไอคือแบบอ่อนนิ่มมากน่ากินมากเลยโอ้ยมีความฉุนขึ้นจมูกนะคะไอไปดูชื่อในภาษาสวีดิชแล้วก็ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะมันชื่อว่า garlic mustard นะคะนี่แหละที่ไอบอกมันเป็นคล้ายๆมัสตาร์ดเหมือนแบบที่เขาเอาไปทำไอ้นี่เลยกิมจิไม่ใช่กิมจิวาซาบิพูดเอาละค่ะแต่เวลาเอาน้ำซาวข้าวเนาะใส่ลงไปในผักดองเกลือของเรานะคะโอ้พี่น้องมือนี้แดดดีเป็นอย่างเมื่อวานเนียนอุตส่าห์จะพากันออกไปเบิ่งธรรมชาติผัดฝนตกมือวันแรงงานมื้อนี้แบบจะได้เข้าไปเฮ็ดงานผัดแดดดีแล้วไม่ได้เป็นตะยักไปเลยค่ะเนี่ยไอจะเอาพยายามเอาเม็ดข่าวใส่ลงไปนำจ้ะเม็ดข่าวเหนียวที่ไอเอาลงไปต้มในน้ำนะคะปรากฏว่าน้ำหลายโพดพี่น้องแมวน้ำหลายโพดเนี่ยค่ะน้ำซาวเข่ากับเข่าที่ไอต้มลงไปมันสิเฮ็ดให้ผักดองสมไวจ้ะสมพักเนาะอันนี้ราคาที่เขาเอิ้นพักเสียนสวีเดน ชื่อของเขาเนาะที่ไอไปค้นหามาก็คือเลิกทรอฟหรือภาษาอังกฤษก็ garlic mustard ประมาณนั้นเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ดองไว้สักประมาณ3 วันอากาศมันไม่ค่อยร้อนมันก็จะเดี๋ยวครบ3 วันแล้วเดี๋ยวไอจะมาชิมให้ดูตอนนี้ไอก็จะปิดฝานะคะนี่คือสูตรการทำผักดองของแม่ไอนะคะคือเราจะต้มน้ำซาวข้าวให้สุกดีนะปรุงน้ำซาวข้าวนะคะแล้วถึงเอามาใส่ลงไปในผักกรณีที่ผักของเราอ่ะที่เราดองเกลือไว้คืนหนึ่งถ้ามันไม่เค็มพอให้เราเติมเกลือลงไปในน้ำต้มซาวข้าวนะคะแต่ผักของไอเนี่ยเค็มแล้วนะคะจะเห็นว่าตอนที่ไอขยำไอใส่เกลือมากเกินไปเพราะไอไม่ได้ตวงไงก็ขยำเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอก็คิดว่าไอไม่จำเป็นต้องให้มีเกลือนะคะในน้ำต้มนะคะน้ำต้มซาวข้าวก็เอาแค่นี้พอเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอีก3 วันไอคิดว่ามันน่าจะอร่อยสวัสดีจ้าเดี๋ยวไอซีมาเปิดพักสมพักนะคะเนาะ
อันนี้มันยังบ่ฮอด3 มื้อเลยค่ะเพิ่งสิได้2 คืน2 มื้อ2 คืนค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าไอ้นะอยากเฮ็ดคลิปอันให้มันให้มันเรียบร้อยเพราะว่ามื้ออื่นไอ้ก็สิไปเฮ็ดงานไอ้ย่านบ่มีเวลานะย่านบ่มีเวลามารีวิวอันนี้ก็คือหน้าตาของเขาค่ะผ่านไปแล้ว2 มื้อ2 คืนนะคะเนาะวันนี้ไอ้สิโอ๊ยน้ำลายไหลความมันแบบว่าอ่อนอ้วรั่วค่ะอ่อนอ้วรั่วเข้าใจป่ะคะอ่อนอ้วรั่วเป็นยังไง ก็คือพักมันมีความแบบว่าน่ากินนะเนี่ยค่ะไอซีซีมเบิ่งโอ้ยกระเด็นค่ะกระเด็นกระดอนน้ำลายไหลค่ะน้ำลายไหลเดี๋ยวไอซิตักมาซีมเบิ่งจัก2-3 ยอดนะคะไอฮู้อยู่ว่ามันยังบ่เป็นแต่ว่าไอซิซีมให้เบิ่งว่า2 คืนผ่านไปมันประมาณใดเนาะเดี๋ยวแบ่งใส่จานนี้ก่อนแล้วก็อันนี้เฮากับปิดไว้เดี๋ยวนะขอดมเบิ่งจักหน่อยก่อนกลิ่นเหมือนวาซาบิเลยขึ้นจมูกนี่เลยค่ะนั่นแหละที่ไอบอกว่าต้องให้มันเป็นอีหลีจังกินนะเพราะว่าคันยังบ่เป็นปันไดน่ะความฉุนของพักอ่ะมันสีแห้งอะค่ะมันสีแห้งเนาะกินแล้วแบบว่าน้ำตาแตกเลยปิดไปก่อนจ้ะวันนี้ไอซิมาซีมนะคะไส้มือนี่แหละค่ะโอ้ยละเนาะยังไม่เปรี้ยวมีความขมนิดคล้ายๆผักคันซิว่าไปคล้ายผักกาดหินบ้านเฮานะคะมันจะมีความขมความขื่นนิดนึงผู้ใดเคยกินผักกาดหินค่ะไทยอีสานแม่ไอเพิ่นเอิ้นผักกาดสอยบ่ผักกาดหินเธอจักได้บ่ฮู้แต่กินได้นะผู้ใดที่มักรสชาติแบบแห้งๆจักหน่อยนึงกินได้ขึ้นจมูกเลยค่ะไอว่ารสชาติผักดองกำลังดีค่ะบ่เค็มมากคือรอให้เปรี้ยวอย่างเดียวแล้วก็เวลาไอย่ำลงไปไอเคี้ยวนะคะมันจะมีความรสชาติเค็มนิดๆอยู่ในตัวของผักเพราะว่าไอมักเกลือไว้คืนนึงเนาะจังที่ไอเฮ็ดให้เบิ่งตอนแรกนั่นแหละผักเฮากับบ่เน่าบ่เหม็นแล้วก็มีรสชาติที่แบบว่ามีความพอดีของความเค็มนะคะตอนนี้คือลอยเขาเปรี้ยวอย่างเดียวแต่ผู้ใดมักกินแบบนี้กินได้นะกินกับน้ำพริกปลาป่นนะคะใช้ได้ฉุนพี่น้องวาซาบิยังไงอย่างนั้น โอเคงั้นไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะเอาเป็นว่าไอคิดว่าไอประสบความสำเร็จในการทำผักดองนะคะผักเสี้ยนสวีเดนตอนนี้ฉุนขึ้นจมูกหรือภาษาสวีดิชที่ไอลงไว้ให้แล้วก็ภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่ากะริกมัสตาร์ดนั่นแหละค่ะโอเคงั้นยังไงก็ขอให้ทุกคน enjoy นะคะมีความสุขกับการดูคลิปนี้นะคะงั้นวันนี้ไอไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย